วิธีทำอาหารปั่นผสมสำหรับให้ทางสายให้อาหารที่สามารถทำตามได้ไม่ยากตัวอย่างสูตรอาหารปั่นผสมที่เรานำมาเสนอมีความเข้มข้นของพลังงานต่อปริมาตรเป็น1 ต่อ 1คือพลังงาน 1,000 กิโลแคลอรี่ต่อปริมาตรอาหาร 1,000 มิลลิลิตรส่วนประกอบมีดังนี้อกไก่บด150 กรัมสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันชนิดอื่นได้เช่นเนื้อปลาเนื้อหมูสันในไข่ไก่ใช้เฉพาะไข่ขาว100 กรัมฟักทอง100 กรัมสามารถใช้ผักชนิดอื่นแทนได้เช่นแครอทคะน้ากวางตุ้งตำลึงผักโขมผักกาดขาวค่ะกล้วยไข่100 กรัมสามารถใช้ผลไม้นิ่มๆชนิดอื่นแทนได้เช่นกล้วยน้ำว้ามะละกอสุกมัลโทเดกติน78 กรัมน้ำตาลทราย12 กรัมหรือ3 ช้อนชากรณีเป็นโรคเบาหวานให้ใช้น้ำตาลฟรุกโตสหรือไอโซโมทูโรสแทนค่ะน้ำมันรำข้าว32 กรัมสามารถสลับใช้น้ำมันพืชที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวได้เช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันมะกอกน้ำมันดอกทานตะวันหรือน้ำมันคาโนล่าแทนได้และควรหลีกเลี่ยงน้ำมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวสูงได้แก่น้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันจากสัตว์ค่ะขั้นตอนการเตรียมอาหารทางสายให้อาหารเราต้องคำนึงถึงความสะอาดเป็นพิเศษค่ะเพื่อป้องกันการปนเปื้อนในอาหารเริ่มจากการล้างมือให้สะอาดก่อนเตรียมอาหารกันนะคะการเตรียมอุปกรณ์ภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำอาหารปั่นผสมทุกชิ้นต้องต้มก่อนนำมาใช้หากไม่มีอุปกรณ์สำหรับต้มให้ใช้กระมังสแตนเลสเทน้ำเดือดให้ท่วมภาชนะแช่ทิ้งไว้15 นาทีการเตรียมวัตถุดิบผักหัวให้นำไปปอกเปลือกและตัดส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไปจากนั้นนำมาล้างด้วยน้ำสะอาดโดยให้น้ำไหลผ่านอย่างต่อเนื่องใช้มือถูเบาๆประมาณ2 นาทีกรณีที่ใช้ผักใบให้คลี่ใบออกก่อนนำไปล้างเลือกใช้เฉพาะส่วนใบเนื่องจากส่วนก้านจะค่อนข้างแข็งและมีกากใยเยอะอาจทำให้อาหารไม่สามารถไหลผ่านสายให้อาหารได้หั่นผักผลไม้ให้เป็นชิ้นเล็กและบางเพื่อให้อาหารสุกเร็วขึ้นชั่งวัตถุดิบทั้งหมดตามปริมาณที่นักโภชนาการหรือนักกำหนดอาหารกำหนดให้หากใช้เครื่องชั่งดิจิตอลก่อนการชั่งน้ำหนักทุกครั้งจะต้องหักลบน้ำหนักของภาชนะให้ตัวเลขเป็น0ทุกครั้งกรณีใช้เครื่องชั่งน้ำหนักแบบเข็มหากชั่งอาหารพร้อมภาชนะต้องบวกน้ำหนักของภาชนะรวมกับน้ำหนักอาหารด้วยค่ะวิธีการทำอาหารปั่นผสมก่อนเริ่มทำอาหารปั่นผสมล้างมือให้สะอาดอีกครั้งและสวมถุงมือขั้นตอนการทำอาหารปั่นผสมต้มน้ำให้เดือดใส่วัตถุดิบที่สุกยากลงไปเป็นลำดับแรกซึ่งในที่นี้คือฟักทองค่ะรอให้ฟักทองเริ่มนิ่มใส่อกไก่บดลงไปและคนให้ทั่วเพื่อไม่ให้เนื้อไก่ติดกันเป็นก้อนจากนั้นใส่กล้วยไข่และไข่ขาวคนให้เข้ากันเติมเกลือครึ่งช้อนชาโดยใช้ปลายช้อนปาดเกลือส่วนที่เกินออกเมื่อน้ำเริ่มเดือดอีกครั้งใส่น้ำตาลทรายตามด้วยมัลโตเดกตินหากมีอาหารติดอยู่ในถ้วยให้เติมน้ำต้มสุกลงไปเล็กน้อยเพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนสุดท้ายเติมน้ำมันรำข้าวลงไปคนให้เข้ากันและปิดไฟนำอาหารมาพักทิ้งไว้ให้อุ่นเพื่อป้องกันไม่ให้โถปั่นแตก
นำส่วนผสมที่สุกแล้วทั้งหมดลงไปในโถปั่นใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีโดยมีการคนให้เข้ากันเป็นระยะจากนั้นกรองอาหารผ่านกระชอนตาถี่เทลงในเหยือกใช้ทัพพีคนให้อาหารไหลผ่านกระชอนกรองทำไปเรื่อยๆจนกว่าอาหารจะหมดกรณีมีอาหารเหลือบนกระชอนมากกว่า1ช้อนโต๊ะให้นำไปปั่นเติมน้ำต้มสุกได้เล็กน้อยและกรองใหม่อีกครั้งหากปริมาณอาหารที่ได้หลังจากการกรองยังไม่ถึงปริมาณที่กำหนดซึ่งในที่นี้คือ 1,000 มิลลิลิตรให้เติมน้ำต้มสุกลงในโถปั่นเพื่อไม่ให้มีอาหารเหลือค้างอยู่ในโถปั่นจากนั้นนำมากรองอีกครั้งจนได้ปริมาตรอาหารครบ 1,000 มิลลิลิตรเมื่อได้ปริมาตรครบตามที่กำหนดแล้วนำทัพพีคนอาหารปั่นผสมให้เข้ากันโดยคนจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนกรอกอาหารใส่ถุงตามปริมาตรที่กำหนดในแต่ละมื้อจากสูตรตัวอย่างจะแบ่งเป็น 4 มื้อต่อวันมื้อละ 250 มิลลิลิตรสามารถใช้วิธีชั่งตวงหรือแบ่งปริมาณให้เท่ากันโดยดูจากขีดบอกปริมาตรที่ถุงอาหารจากนั้นไล่ลมออกจากถุงให้อาหารและปิดฝาถุงให้สนิททำเช่นนี้จนครบ 4 ถุงหากเตรียมอาหารใกล้เวลามื้ออาหารสามารถนำอาหารถุงแรกไปใช้ได้เลยแนะนำว่าให้แขวนอาหารไว้ไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะคะส่วนอาหารที่เหลืออีก 3 ถุงให้เก็บเข้าตู้เย็นช่องปกติอุณหภูมิ 0-4 องศาเซลเซียสแล้วควรบริโภคให้หมดภายใน 24 ชั่วโมงไม่แนะนำให้เก็บอาหารปั่นผสมในช่องแช่แข็งเนื่องจากต้องใช้ความร้อนสูงในการอุ่นอาหารทำให้เสียคุณค่าทางโภชนาการและไม่ควรแช่บริเวณประตูตู้เย็นเนื่องจากอุณหภูมิไม่คงที่ทำให้อาหารเสียได้ค่ะสำหรับวิธีการอุ่นทางเราได้ทำคลิปไว้แล้วสามารถดูได้จากใต้คลิปนี้ค่ะก่อนการให้อาหารผู้ป่วยต้องล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือใช้แอลกอฮอล์เจลทุกครั้งวิธีที่ 1 ใช้ถุงให้อาหารกับสายให้อาหารสายให้อาหารมี 2 แบบไม่มีกระเปาะหยดเหมาะกับอาหารเหลวที่มีความข้นหนืดแบบมีกระเปาะหยดเหมาะกับอาหารเหลวๆที่ไม่มีความข้นหนืดสายให้อาหารทั้ง 2 แบบมีที่ปรับการไหลหากผู้ป่วยมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารเช่นท้องอืดแน่นท้องให้หมุนที่ปรับการไหลลงมาเพื่อให้อาหารไหลช้าลงและคอยสังเกตอาการในระหว่างที่ให้อาหารก่อนให้อาหารควรตรวจสอบถุงอาหารว่าฝาปิดสนิทดีไม่มีการรั่วซึมของถุงอาหารและนำสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% หรือน้ำต้มสุกเช็ดทำความสะอาดสายให้อาหารพับสายให้อาหารก่อนเปิดและปิดทุกครั้งเพื่อป้องกันลมหรืออากาศเข้าไปในกระเพาะอาหารหรือลำไส้ข้อดีคือสามารถแขวนทิ้งไว้ได้จึงสะดวกในการให้อาหารข้อเสียคือราคาค่อนข้างสูงแนะนำให้ใช้ครั้งเดียวทิ้งเนื่องจากอาหารถูกแขวนไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลานานหากล้างถุงไม่สะอาดจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคอาจทำให้ผู้ป่วยมีอาการในระบบทางเดินอาหารได้ในระหว่างที่ให้อาหารควรเขย่าถุงเป็นระยะเนื่องจากอาหารปั่นผสมจะมีตะกอนอยู่ที่ก้นถุงทำให้อาหารไหลช้าได้และควรเปลี่ยนสายให้อาหารเมื่อให้อาหารผู้ป่วยครบ1 วันหลังให้อาหารเสร็จแล้วถอดถุงอาหารออกควรให้น้ำต้มสุกตามเพื่อเป็นการล้างสายให้อาหารสำหรับใช้ในมื้อถัดไปโดยต่อกระบอกให้อาหารหรือไซลินแก้วขนาด 50 มิลลิลิตรเข้ากับสายให้อาหารวิธีที่ 2 ใช้กระบอกให้อาหารหรือไซลิงแบบแก้วอาหารต้องบรรจุอยู่ในภาชนะที่มีฝาปิดโดยต้องนำอาหารออกมาอุ่นครั้งละ 1 มื้อเช่นเดียวกันข้อดีคือทนความร้อนสูงสามารถใช้ซ้ำได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวข้อเสียคือ 1. ไม่สะดวกในการให้อาหารเนื่องจากต้องคอยเทเติมอาหารอย่างต่อเนื่อง 2. ตกแตกได้ง่าย
สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line Nutrition Top Med Facebook งานโภชนาการโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน และเบอร์โทรค่ะ